แบบนี้แหละเนาะพี่น้องคำเพิ่นว่าความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันเบิ่งเอาโลดหมู่เขาพากันเขาห่มชั่วโมงนึงแหละยืนอยู่หันนะมุดน้ำอยู่นั่นนะความสุขของเรานะพี่น้องเนาะปล่อยเล่าเอาซ้ำนี่แล้วจ้ะท่วมแล้วละเอาที่สบายใจเลยเด้อ